เพื่อหาเครื่องดักฟังคงจะได้นะครับขอโทษด้วยนะคะขอเวลาสัก5 นาทีนะคะฉันยังไม่ได้เก็บห้องเลยค่ะขอเก็บพวกชุดชั้นในหน่อยนะคะจะไปไหนเหรอครับพี่สาครับใบชามันหมดนะจ๊ะพี่จะออกไปซื้อที่ร้านใกล้ๆนี่นะจ๊ะ งั้นผมขอไปด้วยคนนะครับผมก็มีของที่อยากจะได้เหมือนกัน ให้เพื่อนพี่รันไปด้วยไหมครับไม่เป็นไรไปกัน2 คนนี่แหละใครจะไปคิดว่าข้าวแต่ชิ้นเล็กๆจะทำให้เราเจอบัตรนี่มันก็10 นาทีแล้วนะเนี่ยยังมาอีกแค่ เข้าห้องน้ำนะคะ งั้นเราแยกกันค้นหาเครื่องดักฟังกันเถอะนะครับขอโทษนะครับขอให้คุณนั้นเปิดเสียงเรียกเข้าดังๆกลางห้องเปิดเสียงเพลงในโทรศัพท์ให้ดังที่สุดเลยนะครับผมจะใช้เสียงนั้นในการค้นหาเครื่องดักฟังแล้วก็ทำลายมันซะ พี่สาวมีใบขับขี่สินะคะ ใช่จ้ะ แต่ว่าใบขับขี่เนี่ยมันก็เหมือนกับบัตรประชาชนไม่ใช่เหรอครับทำไมเมื่อกี้นี้ไม่เอาให้สารวัตรเขาดูล่ะครับ แล้วรูปถ่ายหน้าพี่บนใบขับขี่มันน่าเกลียดเลยไม่อยากจะให้ดูนะว่าแต่ชอบไหมล่ะน้ำผลไม้ที่พี่บอกให้ลองชิมที่ซื้อจากเครื่องมาเมื่อกี้น่ะ ครับอร่อยมากเลยนะครับ สุดยอดหาเจอตั้ง3 อันเนี่ย อันนี้ก็ใช่นะ อีกแล้วเหรอครับ เอ้ยห้องนี้มันยังไงกันเนี่ยทำไมถึงได้เป็นขนาดนี้ กลิ่นเป็นอะไรเนี่ย ดักฟังในห้องนี้ด้วยนะครับเนี่ย ว่าแต่ที่ เท่านั้นนะไปหาเครื่องดักฟังให้เจอกันเถอะ ดักฟังอยู่ใต้เตียงด้วยสินะบ้านนั้นมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่ด้วยเราไปก่อนนะครับนี่จืดทำไมหนักขนาดนี้นะเนี่ยเครื่องดักฟังก็คงอยู่ในนี้สินะ กลิ่นมาจากในนี้แน่ๆเลย Doktor yung tatay niya. Ay, nanonood ako kahapon yung clearing operations. Nanonood kayong ganon? Yung sa mga bangketa.